สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บล็อกของเราในวันนี้อีกครั้งนะฮะก็วันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นบล็อกสุดท้ายของการทำเจ้า Nash นะฮะหรือ Network Attached Storage นะฮะก็วันนี้เราจะมา follow up กันนะฮะว่าหลังจากการใช้งานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงหลังจากที่ลงซอฟต์แวร์ configuration นู่นนี่นั่นแล้วนะฮะก็รอบที่แล้วผมก็มีพูดถึงปัญหาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ก็วันนี้เนี่ยก็จะมาkeep up และการ follow up ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะโชว์วิธีการซื้อเจ้าตัว Unlate นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Unlate trial เนี่ยก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะฮะก็เลยรู้สึกว่าต้องซื้อแล้วโอเคอะไรแบบนี้นะฮะก็หลักๆเนี่ยตอนนี้ที่ใช้งานมานะฮะในเคสตัวใหม่ที่ประกอบไปเมื่อ2ตอนที่แล้วนะฮะก็พบว่าตัวเคสตัวใหม่เนี่ยให้ประสิทธิภาพในการ cooling ครับในการ maintain temperature ต่างๆได้ดีกว่าเคสตัวเก่าค่อนข้างมากเลยฮะคือสังเกตได้เลยว่าเจ้าอุณหภูมิของฮาร์ดดิสก์ครับที่มันขึ้นอยู่ในตัวอันเลดครับตัวฮาร์ดดิสก์ตันหมุนทั้งหมดเลยอ่ะคือว่าอุณหภูมิตัวเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณนี่เป็นอุณหภูมิห้องนะคืออยู่ชั้น2เลยนะแล้วก็ห้องปิดม่านหมดเลยเป็นม่านกัน UV นะฮะก็มันจะอยู่ที่ประมาณ32ถึง34องศาเซลเซียสอะไรประมาณนั้นซึ่งก่อนหน้านี้ที่ใช้เคสตัวเก่าอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ37ถึง38ในอุณหภูมิห้องเหมือนกันคืออยู่ในตั้งอยู่ในที่เดียวกันเป๊ะเลยนะอุณหภูมิต่างกันค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วก็ตัว SSD เองเนี่ยปกติถ้าเป็นเครื่องเก่าแบบว่า idle รัน VM ทิ้งไว้เพราะว่า VM มันรันอยู่บนตัว SSD เนอะมันจะอยู่ที่ประมาณ40 something 42 idle ที่42แล้วก็โหลด full load อยู่ที่ประมาณ50อะไรประมาณนี้คือมันร้อนมากแต่ตอนเนี้ย idle อ่ะมันอยู่ที่ประมาณ37เท่านั้นเองก็คืออุณหภูมิลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะส่วน CPU อะไรต่างๆเนี่ยยังไม่รู้ฮะเพราะว่าในตัว Unlate มันไม่ได้โชว์ว่าCPU อ่ะมันเท่าไหร่กันแน่นะฮะก็เดี๋ยวผมอาจจะลง Windows เพิ่มอีก partition หนึ่งเพราะมันจะมี SSD ที่เป็น SATA อีก2ลูกเนาะก็เดี๋ยว install Windows เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราน่าจะเห็นว่าเจ้า temperature เนี่ยของ CPU มันน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งเดาว่าน่าจะอยู่ในช่วงแบบที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆเพราะว่าเราเปลี่ยนคูลเลอร์ใหม่เพราะว่าของเก่าเนี่ยเป็นสต็อกคูลเลอร์ของ AMD อ่ะอุณหภูมิก็ถือว่าโอเคนะกลางๆไม่ได้แย่ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็คิดว่าหลังจะใช้น็อกตัวเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะฮะอะไรประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องของ temperature คร่าวๆในคอมพิวเตอร์เซตจุดนี้นะฮะทีนี้การใช้งานสปีดต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ได้พูดในคราวที่แล้วเนอะว่าเจ้าตัว SSD ที่ผมหยิบมาใส่ครับมันเป็นตัว Intel SSD 6 นะฮะขนาด512 GB ซึ่ง Max Speed เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,500 1,300 ประมาณนั้นตอนนี้สปีดมันเพียงพอไหมคำตอบคือมันเพียงพอมากๆเพราะว่าตัวแลนที่ผมใช้ครับมันเป็นแลน Gigabit LAN เนาะมันก็รันได้แค่1 Gigabit เพราะนั้นมันประมาณอยู่ที่100 something megabyte อะไรประมาณนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหลือเลยแหละแต่ถามว่าถ้าอัพขึ้นไปเป็น10 Gigabit ก็อาจจะไม่รอดนะฮะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอัปเกรดอนาคตซึ่งอนาคตไม่ใช่อนาคตตอนนี้ SSD มันสปีดมันเกินไปกันแล้วถ้าเราเช่นแบบว่าตัว WD Black ที่เป็น SSD นะ 3,000 กว่าเมกะไบต์ซึ่งเหลือมากๆสำหรับการทำ10 Gigabit อะไรแบบนี้ส่วนฮาร์ดดิสก์จานหมุนอันนี้ผมใช้เป็นรอบ 5,000 5,200 5,400 ประมาณรอบ 5,000 น่ะสาเหตุที่ใช้รอบ 5,000 มันเป็นเพราะว่าประหยัดไฟ1 2คือความร้อนที่เกิดขึ้นน้อยกว่าแต่ว่ามันทอนกับสปีดที่น้อยลงแล้วก็อย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่ฮาร์ดดิสก์ที่มันหมุนช้าครับมันมักจะมีอายุการใช้งานที่ยาวกว่าฮาร์ดดิสก์ที่มันหมุนรอบสูงกว่าซึ่งผมไม่ได้ต้องการความเร็วแบบโอ้โหสายฟ้าฟาดเปี้ยงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะใช้ตัวฮาร์ดดิสก์ที่รอบมันต่ำกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าราคาต่อ capacity ถูกกว่าก็จะน่าจะทำให้มันลดต้นทุนได้แล้วก็ระยะการใช้งานเนี่ยมันยาวขึ้นไปอีกอะไรแบบนั้นอันนี้คือสาเหตุที่ใช้นะฮะการใช้งานก็โอเคเร็วพอได้ถ้าสมมติผมโอนฟุตเทจที่มันใหญ่มากๆเข้าไปโอเคมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่มันจะวิ่งไปเพราะถามว่าสปีดเอาตรงๆมันเท่ากับเราเสียบ USB แล้วก็ transfer ไหมไม่มันต่างกันเยอะมากเว้ยคืออย่าง
ถ้าผมใช้ตัวเนี้ยตัว SSD ตัวเนี้ยครับเป็น M.2 นะฮะความเร็วต่างกันประมาณ 4-5 เท่าเลยอะเพราะว่าตัว SSD ใน M.2 ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์มัน 1,500 เมกะบิตใช่ป่ะ500 เมกะไบต์ใช่ป่ะแต่ว่าแล้วก็ตัว SSD ตัวเนี้ยเร็วกว่านั้นอีก 2-3 พันอ่ะมันก็สปีดมันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา transfer ด้วยฮาร์ดดิสก์จานหมุนเหมือนกันน่ะสปีดมันพอเว้ยเพราะว่าสปีดฮาร์ดดิสก์จานหมุนอย่างรอบ 5,200 5,400 อ่ะมันถ้าแบบว่าเอา average speed เลยนะมันนับกันไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเอา average เลยอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ80 ถึง 90 หรืออาจจะไปกึ่ม100ซึ่งมันไม่ถึง1กิกะบิตเพราะฉะนั้นน่ะ1กิกะบิตถือว่าเพียงพอถ้าเราใช้แค่ฮาร์ดดิสก์จานหมุนแต่ถ้าเราใช้ SSD ก็จะไม่พอนะฮะแล้วก็การedit footage จาก NAS เลยเนี่ย1กิกะบิตผมว่าไม่พอนะฮะถ้าขนาดทำคนเดียวอ่ะผมว่ายังเหนื่อยเลยเอาจริงๆเครื่องแบบเน็ตเวิร์กอ่ะมันยังเหนื่อยเลยอ่ะยังไม่นับว่าเราต้องทำอย่างอื่นอีกนะแบบว่าเปิดนู่นเปิดนี่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะคือแค่1กิกะบิต1กิกะบิตธรรมดามันยังยากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครคิดที่จะตัดต่องานวิดีโอนะฮะอย่างโดยเฉพาะที่เป็น 4K นะฮะหรือมากกว่านั้นนะฮะจาก NAS นะแนะนำให้ไปซื้อเป็น10 Gigabit ก็คืออัปเกรดเน็ตเวิร์กทั้งหมดเป็น10 Gigabit ทั้งหมดเลยนะฮะอย่าใช้ Gigabit Ethernet นะฮะเพราะว่าไม่พอจริงๆแบนด์วิดต์มันต่ำไปนะฮะมัน100 กว่าเมกะไบต์เองอะเมกะไบต์ per second เองอะแล้วคิดว่าฟุตเทจ 4K มันเล็กกับมันไม่เล็กนะเว้ยก็อัปเกรดเถอะแพงหน่อยตอนนี้แต่ว่าก็โอเคหรือถ้าผมแนะนำนะถ้าใครที่คิดว่ามีสแกชชีตแบบผมอย่างเงี้ยทำแบบผมก็ได้คือถ้ามีใช้อันเลดเป็นอาร์ไคฟ์แล้วพอเราจะทำงานแล้วก็transfer ลงมาลงใน SSD ดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเอาตรงๆคือราคาของ10 Gigabit นะครับ10 Gigabit Ethernet เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะถูกลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้เรายังใช้ได้และยังไม่มีงบเยอะแนะนำให้ใช้เป็น Skagit ไปก่อนแล้วก็รอให้10 Gigabit ครับมันถูกลงมากกว่านี้จนมันเข้าถึงแบบคอน sumer ทั่วๆไปได้อันนี้ก็จะทำให้ลดต้นทุนไปได้เยอะนะฮะเพราะตอนเนี้ยถ้าถามผมว่ามันก็ยังแอบแพงเกินไปสำหรับผมเองนะแต่สำหรับคนที่ทำงานซีเรียสกว่าผมจริงจังมากๆเนี่ยโอเคมันอาจจะคุ้มณตอนนี้ที่จะลงทุนนะฮะแต่ถ้าถามผมตอนเนี้ยผมเองก็ยังไม่ลงทุนสำหรับ 10 Gigabit คือตอนนี้ผมมีแค่สายที่ทำได้แต่ว่ายังไม่มีฮาร์ดแวร์ที่มารองรับเพราะว่าฮาร์ดแวร์ผมต้องซื้อฝั่งของตัว Thunderbolt ที่เป็น10 Gigabit ของ iMac ด้วยแล้วก็NIC card NIC Network Interface Card NIC ไม่ต้องมีการ์ด NIC ธรรมดานะฮะ Network Interface Card การ์ดแลนนี่เองของเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคอมพิวเตอร์อีกหลายตัวที่จะต้องซื้อตัว NIC เข้ามาใส่เพิ่มซึ่งมันจะคอสมันค่อนข้างสูงด้วยไหนจะตัวสวิตช์ที่ต้องเปลี่ยนใหม่ที่เป็นรองรับที่เป็น 10G ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เยอะและฮาร์ดแวร์บางอย่างส่วนใหญ่ในบ้านเช่น IoT ทีวีต่างๆมันยังเป็นแบบ FE อยู่เลยFast Ethernet นะฮะก็คือรับได้แค่100 เมกะบิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคเข้าใจได้ว่า IoT มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กิกะบิตเว้ยเพราะมันส่งข้อมูลแค่แบบหลัก K แค่นั้นแค่มันส่งทีแต่แค่มันส่งแบบกระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นอันนี้ก็คือคร่าวๆไม่คร่าวอันนี้คือปัญหาที่พบแล้วก็การแก้ไขต่างๆข้อแนะนำต่างๆที่พบหลังจากการใช้งานอันเลนนะฮะก็เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอ iMac ทางซ้ายมือแล้วกันชึบเอาละฮะก็เจ้าตัวอันเลนตอนนี้นะฮะอย่างที่เห็นก็คือยังเป็น trial อยู่นะฮะเหลืออีก9 ชั่วโมงถึงจะหมดนะฮะก็จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่า trial มันหมดอะครับเราสามารถใช้ต่อได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าเรา stop array อะแล้วเราจะ turn on กลับมาไม่ได้เพราะว่ามันหมดอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเปิดไว้ทิ้งไว้ตลอดเลยไม่ปิดเลยได้ไม่มีปัญหาโอเคก็เดี๋ยวสเต็ปนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ array แล้วกันนะฮะก็คลิกไปที่ registration นะฮะนี่คีย์เนี่ยจะ expire ตอนวันที่22 3 ทุ่มนะฮะโอเคตอนนี้มันบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี10attach storage device นะฮะก็คือมีเสียบอยู่10 ลูกด้วยกันนี่ผมจะ purchase key
ซึ่งลายเส้นของอันเลดครับมันจะนี่เลยมันก็จะมีเทียร์3เทียร์ด้วยกันก็คือเบสิกเนี่ย59เหรียญเนี่ยมันจะใส่ได้6ลูกซึ่งเมื่อกี้ผมมีทั้งหมด10ลูกก็จะใช้ไม่ได้ถูกปะเกิน plus 89เหรียญ12ลูกโอเคอันนี้ใช้ได้ส่วนโปรเนี่ย129เหรียญ unlimit ซึ่งผมจะเลือกไปใช้ unlimit เพราะว่าตอนนี้มัน10แล้วใช่ปะแล้วอนาคตผมเพิ่มอีกแน่ๆมันต้องไปต่อแน่ๆเพราะฉะนั้นอัปเกรดขึ้นไปเป็นอัปเกรดจาก80จาก plus ขึ้นไปเป็นเทียร์3เป็นโปรมันเพิ่มอีก49เหรียญเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าคุ้มซื้อเป็นโปร129เหรียญไปเลยน่าจะคุ้มกว่าผมก็โอเคไปซื้อโอเคเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดนิดนึงใส่ประมาณนี้แหละแล้วก็ proceed to payment แล้วก็ถัดไปมันจะให้เราจ่ายตังค์นะฮะก็ผมใช้จ่ายบัตรแล้วกันโอเคก็ตอนนี้ผมจ่ายเงินเรียบร้อยนะฮะได้อันเลดมาแล้วก็คืออันเลดเนี่ยเราจะซื้ออย่างที่บอกคือลายเส้นมันก็คือตาม storage attach ที่เราใส่ลงไปจำนวนใช่ไหมแต่ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวอันเลดมันจะฟิกซ์กับแฟลชไดรฟ์ด้วยเช่นว่าสมมุติว่าแฟลชไดรฟ์เนี่ยสังเกตว่ามันจะมี GUID อยู่ก็คือมันจะฟิกซ์กับตัวแฟลชไดรฟ์เลยนะฮะ copy key โอเคเรียบร้อยฮะก็ install key เรียบร้อยเราต้อง stop array ด้วยนะเพื่อที่จะ proceed โอเคฮะก็ผม stop array เรียบร้อยนะแล้วก็เห็นไหมว่าตอนนี้ registration เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นarray pro ฮ่านี่นะฮะก็ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าแฟลชไดรฟ์เกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะขอคีย์ใหม่ได้นะแต่เหมือนถ้าจะไม่ผิดมันจะขอได้แค่ปีละครั้งมั้งถ้าสมมติว่าแฟลชไดรฟ์เรามีปัญหาหรือว่าเราต้องการจะเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์อะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าโอกาสที่ถ้าเราเสียบทิ้งไว้เฉยๆโอกาสที่จะเสียมันไม่ได้เยอะแค่ว่าถ้าไฟกระชากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าโอเคใช่มีโอกาสเสียแต่ถ้าสมมติว่าเราติดตั้ง UPS ทำอะไรดีๆทำแบบว่าปกติชนก็ทำกันคุณผมว่าน่าจะอยู่ได้นานมากๆเลยแหละแฟลชไดรฟ์1ตัวนะเพราะมันไม่ได้อ่านเขียนเยอะแยะอะไรหรอกเพราะสุดท้ายมันเปิดเครื่องปุ๊บมันก็แคชทุกอย่างลงแรมแล้วก็เราก็ใช้งานผ่านแรมมันก็จะน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่เคยเห็นมันอ่านแฟลชไดรฟ์เลยแม้ยกเว้นตอนเปิดเครื่องนะอะไรประมาณนั้นก็หลักๆฮะก็มีประมาณนี้แหละฮะในสำหรับตัว NAS Upgrade the Series นะฮะก็สรุปทีก็คือเราเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ใหม่นะฮะแล้วก็เราเปลี่ยน OS มาใช้เป็น Unraid นะฮะแล้วใน Unraid เรา install เต้า VM นะฮะเพื่อที่จะทำงานนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะพบกันใหม่ในวอล์กหน้าหรือคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะตามช่องไหนขึ้นนะนี่นะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะพบกันใหม่ตอนหน้าฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย